สวัสดีครับคุณผู้ชมดูส่วนผสมกันเลยครับต้มไข่นกกระทาให้สุกแกะเปลือกแล้วนำมาทอดให้ผิวแห้งและเหนียวเสร็จแล้วตักขึ้นพักไว้ให้เย็นตัดแผ่นเกี๊ยวตามภาพนำแผ่นเกี๊ยวมาห่อไข่นำมาทอดให้กรอบก็เป็นอันเสร็จฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ